วัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับนิทานชาดก EP 3 นะคะ วันนี้แคลจะมาเล่าเรื่องมนต์เสกมะม่วงให้เพื่อนๆฟังค่ะ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีชายผู้หนึ่งเกิดในตระกูลจันทานซึ่งถือว่าเป็นตระกูลต่ำต้อยที่สุด แต่ชายผู้นี้ก็ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตนเอง เขาใช้เวลาฝึกฝนวิชาพิสดารวิชาหนึ่งซึ่งเขาคิดค้นขึ้นมาด้วยตัวเองจนเชี่ยวชาญวิชาพิสดารนั้นก็คือการสาดน้ำใส่ต้นมะม่วงแล้วร่ายคาถาประกอบเพียงชั่วครู่ก็จะมีมะม่วงงอกมีผลออกมาเต็มต้นสามารถเก็บไปขายได้เขาได้ใช้วิชานี้หาเลี้ยงตนเองและครอบครัวเรื่อยมาวันหนึ่งมีมานพผู้หนึ่งได้เดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์เพราะต้องการที่จะเรียนเสกมะม่วงไปใช้เลี้ยงชีพบ้างชายผู้นั้นยินดีจะสอนให้แต่ให้ศิษย์ของตนให้ถือสัตย์ปฏิญาณข้อหนึ่งว่าหากมีใครได้ถามเจ้าว่าไปเรียนวิชานี้มาจากไหนขอให้เจ้าตอบไปตามความจริงว่าเรียนมากับอาจารย์ตระกูลจันทานหากเจ้าโกหกตอบไม่ตรงกับความเป็นจริงมนต์นี้จะเสื่อมทันทีลูกศิษย์ก็รับคำอาจารย์เป็นอย่างดีหลังจากที่ได้ฝึกวิชานี้จนคล่องแล้วมานพหนุ่มก็กราบลาอาจารย์ออกท่องเที่ยวแล้วใช้วิชามนต์เสกมะม่วงนี้หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเรื่อยไปครั้นเมื่อเดินทางมาถึงกรุงพาราณสีมานพหนุ่มก็แสดงวิชาร่ายมนต์เสกมะม่วงนี้ให้ชาวเมืองได้ชมมีเสนาอำมาตย์ผู้หนึ่งไปพบเข้าจึงได้พาตัวเข้าเฝ้าพระเจ้ากรุงพาราณสีเพื่อให้แสดงมนต์นี้ให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรถึงในวังการแสดงผ่านไปด้วยดีเป็นที่พอพระทัยของพระองค์มากจึงได้ประทานแก้วแหวนเงินทองให้มากมายพร้อมแต่งตั้งให้เป็นขุนนางรับราชการในวังทันทีจากนั้นพระองค์ได้ตรัสถามว่าใครเป็นผู้สอนวิชานี้ให้แก่เจ้าเรียนมาจากไหนมานพหนุ่มได้ฟังคำถามแล้วก็นิ่งไปชั่วครู่เขาคิดพิจารณาแล้วว่าหากตอบไปตามความจริงว่าเรียนมาจากอาจารย์ผู้เป็นจันทานจะต้องถูกริบทรัพย์สมบัติคืนหมดแน่โทษฐานที่เอาวิชาชั้นต่ำมาหลอกหากินจึงตอบพระเจ้ากรุงพาราณสีไปว่าตนเรียนมาจากอาจารย์ที่เป็นพราหมณ์อยู่สำนักทิสาปาโมกข์พระพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าพาราณสีพอพระทัยยิ่งนักจึงเอ่ยปากขอให้มานพหนุ่มแสดงให้ดูอีกครั้งแต่เมื่อมานพหนุ่มแสดงมนต์เสกมะม่วงครั้งนี้กลับไม่เป็นผลไม่ว่าจะพยายามร่ายเวทสาดน้ำใส่ต้นมะม่วงยังไงก็ไม่มีมะม่วงงอกออกมาเขาจึงได้รู้ว่ามนต์นั้นเสื่อมไปเรียบร้อยแล้วเพราะเขาได้โกหกไม่ยอมบอกความจริงตามที่เขาเคยได้ลั่นคำสาบานไว้พระเจ้ากรุงพาราณสีแปลกใจที่การแสดงครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนจึงได้ตรัสถามมานพหนุ่มว่าเกิดอะไรขึ้นมานพหนุ่มอึกอักอยู่ครู่หนึ่งจึงได้บอกความจริงแก่พระเจ้ากรุงพาราณสีให้ฟังว่าตนนั้นเรียนมาจากอาจารย์วรรณจันทานไม่ได้เรียนมาจากพราหมณ์ที่สำนักทิสาปาโมกข์แต่อย่างใดตนไม่สามารถแสดงมนต์เสกมะม่วงได้อีกต่อไปเนื่องจากมนต์เสื่อมเพราะไม่ยอมตอบตามความเป็นจริงพระเจ้ากรุงพาราณสีได้ฟังก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมากที่มานพหนุ่มลบหลู่ครูบาอาจารย์ที่ถึงจะเป็นจันทานแต่อย่างไรก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แต่มานพหนุ่มกลับไม่ยอมยกย่องสรรเสริญหากพระองค์ชุบเลี้ยงไว้ภายภาคหน้าเหตุการณ์เช่นนี้ต้องเกิดขึ้นกับพระองค์แน่จึงได้ขับไล่มานพหนุ่มออกจากเมืองพาราณสีพร้อมริบทรัพย์สมบัติคืนมานพหนุ่มเดินทางบากหน้าไปเจออาจารย์ของเขาอีกครั้งแต่ก็ไม่ได้รับการต้อนรับดีเหมือนอย่างเคยแม้เขาจะให้สัตย์สัญญาอย่างไรก็ตามอาจารย์ก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้อีกไม่ต้องการต้อนรับคนไม่มีสัจจะและอกตัญญูเช่นเขามานพหนุ่มรู้ตัวเมื่อสายได้ระหกระเหเร่ร่อนไปอย่างไร้จุดหมายและได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายในป่าแห่งหนึ่งนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่อกตัญญูต่อผู้อื่นไม่รักษาสัจจะที่ให้ไว้จะไม่มีวันเจริญก้าวหน้าในชีวิตและได้รับผลกรรมที่ตามมาในเร็ววันจบแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แคลร์ด้วยนะคะนิทานเรื่องต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ